วัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่โ o ตัส Kids and Go นะคะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยกับร้านสะดวกซื้อนะคะที่ช็อปง่ายช็อปไวนะคะโดยไร้แคชเชียร์ค่ะเป็นที่แรกเลยนะที่ไม่มีแคชเชียร์นะคะแล้วเราจะซื้อของได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยค่ะมาอันแรกเลยนะคะสแกน QR Code นะคะจาก True Money Wallet นะคะเพื่อบริการนะคะใช้บริการเสร็จแล้วเราก็ไปเลือกสินค้าพอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็แค่เพียงเดินผ่านประตูนะคะออกไปได้เลยนะคะระบบมันก็จะตัดไปเลยส่วนถ้าเราอยากได้ใบเสร็จนะคะมันจะมี QR Code ที่อยู่ด้านหลังนะคะเราสามารถสแกนเพื่อเอาใบเสร็จได้ค่ะเดี๋ยวเราลองไปดูนะว่าข้างในมีสินค้าอะไรบ้างค่ะดูสิคะตรงนี้เราก็สแกนเลยโอเคร้านก็จะมีประมาณนี้นะคะจะไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่ามันเป็นสาขาทดลองนะคะของใช้ด้านนี้นะก็จะมีประมาณนี้เลยแล้วก็เป็นในเรื่องของขนมค่ะนี่โซนขนมนะถัดมานะคะด้านนี้มาดูตรงนี้จะเป็นโซนเครื่องดื่มทั้งหมดเลยก็จะมีน้ำเปล่าน้ำอัดลมวิตามินซีพวกชาหรือว่าพวกนมนะคะเมื่อกี้เห็นนะคะตรงนี้จะมีอันนี้ด้วยดูนะคะจะมีไอติมนะคะโซนไอติมแล้วก็ในเรื่องของมีเค้กด้วยเป็นแบบนี้นะคะถ้าใครหิวก็คือได้เลยอันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรนี่น่ารักดีไม่แน่ใจว่าโลตัสปกติแล้วมีหรือเปล่าแต่ว่าที่นี่มีนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโดยรวมก็คือเลือกสินค้าได้เลยโอเคนี่ดีกว่าอันนี้ดีกว่าเพราะว่าโคอาล่านะคะกินแบบง่ายๆนี่เหมาะกับกระเป๋าด้วยไปโซนขนมโอเคเดี๋ยวเราไปดูน้ำดีกว่าอันนี้ดีกว่าเป็นน้ำชาอยากลองอันนี้ดีกว่านะไม่ทำยังอันนี้ดีกว่าสีเขียวประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเลยค่ะเมื่อเราได้ขนมกับน้ำที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็สามารถออกได้เลยนะตรงนี้มาค่ะแต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะได้ใบเสร็จใช่ไหมเราก็สแกนปึ๊บตรงนี้มันเป็นให้ใส่ที่อยู่อีเมลแล้วก็ยืนยันอีเมลอีกทีนะคะเพื่อรับคำสั่งซื้อแต่ถ้าใครแบบไม่อยากยุ่งยากแบบปึ๊บออกได้เลยนะไปไม่ยากเลยใช่ไหมคะกับการมาใช้บริการที่นี่นะคะจะบอกว่าที่นี่นะคะเซ็นเซอร์เขาแม่นยำมากที่ดูนะคะราวเกือบ30กว่าตัวเลยไม่ต้องกังวลเลยค่ะกับเรื่องการที่มีการขโมยเกิดขึ้นนะคะที่นี่เขาแม่นยำจริงๆค่ะที่สำคัญนะคะเราจะต้องมีเงินใน True Money Wallet ด้วยอย่างต่ำเนี่ยขั้นต่ำเนี่ย200 บาทนะคะเมื่อกี้นะคะลืมบอกว่าตัวเงินนะคะที่เราจ่ายไปมันยังไม่ได้ตัดโดยทันทีนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะมันจะตัดอัตโนมัติเลยนะคะก็ลองมาได้ที่นี่นะคะอยู่ที่โลตัสนอร์ทนะคะสาขาราชพฤกษ์ค่ะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไป